จะมาแล้วฝนจะตกแล้วนะคะข้างนอกตอนนี้บรรยากาศครึ้มมากเลยเย้ดีใจมากเลยฝนจะมาแล้วต้นไม้ก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ก็จะไม่ต้องรดน้ำตาแข็งหน่อยทุกคนมีระเบียงเข้าเขาก็อินดันบนส้น เขาก็ยีบอเขาเจ้าหน้าที่วันจ้ะเบียดไปเรื่องอะไรเรียนไปที่นะในบ้านในเรือนไม่เรือนอะไรมีช่างเดียวแหกออกเห็นปะแหกเป็นออกอลูมิเนียมดอกฮะแต่ตัดได้เลยไปตัดได้เลยชุดอะไรบ้างดันชุดอะไรบ้างแกมันจำที่ จ้ะชุดอะไรบ้างต้นชุดอะไรบ้างเดี๋ยวออกแม่มันเราหยีแล้ววะ